เลยคนที่แบบกินแล้วก็แบบ energy หายอ่ะคือแบบกินแล้วแบบเหนื่อยเวลาพูดแต่ละครั้งก็คือแบบเหนื่อยมากก็เลยไม่กินละ พี่คะพี่หน้าลอยมาก สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะอาร์มแชร์นะครับผมจะพามาชมเบื้องหลังนะครับการถ่ายโปสเตอร์รายการครั้งใหม่มันมีอะไรหลายอย่างเปลี่ยนแปลงหน้าเหรอผมอ๋อสีผมเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาอัปเดตนะครับจะได้มี proposal ใหม่ๆนะครับไปเสนอขายลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะจะได้ซื้อต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าโปสเตอร์ที่เราจะถ่ายวันนี้นะครับจะได้ใช้เมื่อไหร่เพราะตอนนี้ EP ที่100 กว่าแล้วนะครับอาจจะ EP ที่200อาจจะได้เห็นมาดูกันนะครับว่าจะได้ใช้เมื่อไหร่แต่ว่าวันนี้บอกไว้เลยนะครับว่าไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับผมจะพาเพื่อนๆมาด้วยเพราะว่าต่อจากนี้ไปนะครับเอพิโซดต่อๆไปของอาร์มแชร์นะครับเราจะอยู่ในบรรยากาศของในไลฟ์เราจะพาเพื่อนๆนะครับไปเที่ยวไปกินตามสถานที่กลางคืนเพราะว่ากลางวันเราสู้แดดไม่ไหวจริงๆเราก็เลยแบบขอแบบไม่มีแดดแล้วกันนะครับแล้วก็จะเปลี่ยนแบบว่าเขาเรียกว่าเปลี่ยนซีซั่นไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชมจะได้บอกว่าไม่เบื่อไงจะได้แบบมีอะไรที่มันน่าตื่นตาตื่นใจมูดโทนวันนี้นะครับผมก็จะเป็นฟิลแบบเรามาเที่ยวที่ร้านอาหารหรือว่าบาร์หรูๆแห่งหนึ่งนะครับเราก็จะแต่งตัวที่มันแบบค่อนข้างโอเวอร์เกินจริงหน่อยเพราะว่าเราแต่งน้อยๆไม่เป็นไงก็เลยแบบว่าต้องแบบมีความสูทมีความเงา มีความวาวว่าอาจจะแบบว่าถ่ายแบบแฟลชอะไรอย่างนี้ให้ดูมีความแฟชั่นนะฮะแต่ว่าออกมาจะแฟชั่นหรือเปล่าตามที่คิดไว้หรือเปล่าไม่รู้ต้องรอดูนะฮะอันนี้ต้องฝากไว้ที่พี่ตากล้องนะครับว่าจะถ่ายให้ผมดูแฟร์ได้ไหมเพราะว่าผมคิดว่าตัวจริงผมมันค่อนข้างแฟร์ตอนนี้อยู่ที่ OFTR นะครับซอยสุขุมวิท 31 นะครับผมก็เป็นบาร์ที่มันอยู่ในหนังไง One for the Road ซึ่งมีหุ้นส่วนหนึ่งก็คือยายปอมแปมแต่ว่าบรรยากาศที่นี่ค่อนข้างแบบว่าดูเป็นแบบบาร์ฝรั่งอะมันดูแบบว่ามูทโทนมันได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายโปสเตอร์กันที่นี่ครับใครที่อยากมานะครับแนะนำว่าให้จองมาก่อนเพราะว่าสถานที่มันค่อนข้างจำกัดนะครับแล้วก็โต๊ะฟิกมีไม่ได้เยอะมากนะครับใครที่อยากมาแล้วแบบมาถึงปุ๊บไม่ต้องยืนรอหน้าร้านก็จองเข้ามาก่อนนะครับผมที่นี่นะ OFTR ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวันนี้แขกที่จะมาในรายการของเรานะจะมาร่วมถ่ายโปสเตอร์ด้วยจะมีใครบ้างแต่ว่าตอนนี้ผมขอโซโล่เดี่ยวก่อนนะครับไปเริ่มเฮ้ยไม่เห็นมีใครถ่ายเลยครับผมตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาเจอกับแขกรับเชิญที่มาเยือนรายการ Arm Chair หน่อยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมว่าซีซั่นนี้นะฮะเราจะมาในรูปแบบของ I Love the Night Life นะครับผมจะได้รู้ว่า Night Life ของแต่ละคนเนี่ยมันเป็นอย่างไรบ้างเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะเราเลยมีแบบว่าหลากหลายคาแรคเตอร์แล้วก็หลากหลายเจเนอเรชันมาตั้งแต่รุ่นน้องรุ่นพี่รวมไปถึงรุ่นบรรพบุรุษเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอแขกรับเชิญของเราเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับน้องบูมน้องจีจี้นะครับผมน้องเลิฟนะแล้วก็ทวดเลโอทำไมผมถึงได้มาอยู่ตรงนี้งงไหมคนอื่นไม่ว่างเลยใช่ไหมมีเหลือผมว่างคนเดียวใช่ไหมไม่ใช่ถ้าเกิดพูดถึงเรื่องไนท์ไลฟ์เนี่ย อ๋อ ก็จะนึกถึงพี่เลโอคือผมเนี่ยอยู่มาทุกยุคทุกสมัยเห็นมาทุกยุคทุกสมัยของการปาร์ตี้เจเนอเรชันมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆโอ้โหอยู่มาตั้งแต่สมัยแรกๆเนี่ยเวลาแบบเขาจะจีบกันเนี่ยเขาต้องเข้าไปขอ MSN จนแบบมาขอ BB พินจนมาขอไลน์อะไรเงี้ยคือแบบโอ้โหอยู่มาทุกยุคทุกสมัยจริงสมัยพี่เลโอนี่เวลาจะชวนเพื่อนไปเที่ยวเขาจะบอกมึงไปคาเฟ่กันแต่ไม่ใช่คาเฟ่ร้านกาแฟนะเป็นแบบพระรามเก้าคาเฟ่อะไรคาราโอเกะเป็นคาเฟ่อะไรแบบนั้นนะแล้วก็มีเขาแบบให้พวงมาลัยให้อะไรอย่างงี้มีเหมือนกันล้อเล่นรู้จักไหมแบบว่าคาเฟ่พระรามเก้าคาเฟ่อะไรเงี้ยทันอยู่ครับมั้งครับเคยได้ยินอยู่ใช่ไหมเลิฟเลิฟไม่ทันเมื่อก่อนถ้าเกิดเป็นสมัยรุ่นพ่อทำไมครับทำไมน้องยังเด็กอยู่ถ้าเกิดแต่นี่เลิฟเป็นสายแบบคนดีเป็นเรียบร้อยเขาไม่ค่อยได้ไปมีไนท์ไลฟ์เท่าไหร่ใช่ไหมก่อนแล้วหนูอะพี่
หนูเจอบ่อยอยู่ ถามประสบการณ์การปาร์ตี้ตอนกลางคืนของแต่ละคนดีกว่าว่าแบบใครเป็นไงบ้างใครสายเที่ยวใครเป็นสายแบบอยู่บ้านหรือว่านานๆทีหรือว่าอะไรเงี้ยเริ่มที่น้องบูมปกติชอบเที่ยวไหมครับ ไม่ครับ ไม่เลยเหรอครับ ใช่ ชอบอะไรบ้าง ชอบอยู่ห้องครับชอบอยู่ห้องเก็บ จริง ตั เห ว รอ ใช่ แบบ ใช่ เพื่อนแบบไม่ชวนไปปาร์ตี้สังสรรค์ตอนกลางคืนเลยเหรอ เพื่อนชวนครับ แต่พอหลังๆมาเขารู้ว่าเราไม่ไปเขาก็ไม่ชวน อยากรู้เหตุผลว่าทำไมถึงไม่ชอบแบบว่าการเที่ยวตอนกลางคืน เราขี้เกียจ พี่เลโอขยันมากเลยนะถ้าอย่างนั้น ผมไม่ได้ขยันแล้วครับ ผมไม่ชอบเสียงเงียบๆครับ มีแบบว่าลองไปครั้งแรกๆอะไรเงี้ยแล้วประสบการณ์มันมีอะไรยังไงบ้าง ก็มีครับเคยไปกับเพื่อนแต่นานแล้วฮะพอไปกับเพื่อนปุ๊บเราก็คิดว่าวันนี้น่าจะได้อยู่กับเพื่อน พอไปถึงโต๊ะปุ๊บไม่มีเพื่อนอยู่โต๊ะเลย เพราะว่าเพื่อนไปไหน ไปโต๊ะอื่นใช่ เพื่อนสำรวจ หายไปหมดเลย เดินเล่น ใช่สักพักหนึ่งเราก็อยู่คนเดียวแล้วก็มันคงไม่ใช่เวของเราแหละใช่ก็เลยไม่ไปดีกว่า บางคนถ้าเกิดเหตุผลที่ไม่ชอบร้านตอนกลางคืนก็แบบบางคนแบบไม่ชอบเสียงดัง บางคนไม่ชอบแบบว่าไฟเยอะๆอะไรเงี้ยบางคนไม่ชอบที่แบบอึดอัดคับแคบอะไรเงี้ยเรามีอะไรแบบนั้นบ้างปะ ก็ไม่เชิงฮะจริงๆเราชอบอยู่ห้องมากกว่า แล้วถ้าสมมติมันจะเป็นไนท์ไลฟ์จริง ๆ ก็คือก็จะไปอยู่บ้านเพื่อนแทน บ้านเพื่อนก็ได้นะ มันก็เป็นไนท์ไลฟ์เหมือนกันนะ ใช่ครับ ไหมก็คือแบบว่าปาร์ตี้ ไป กันอยู่ กับ ที่บ้านอะไรเงี้ย ใช่คนไม่ต้องเยอะด้วย ก็มีเยอะบ้างน้อยบ้าง มีเคยจ้างมาที่บ้าน ยังไม่เคย จ้าง ยัง ว ไม่ ง เคย ดนตรีเคยจ้างวงดนตรีมาเล่นที่บ้านไหม ไม่เพื่อนร้องเพลงได้ครับก็เลยไม่ต้องจ้าง โอเค พี่เลโอเคยจ้างไหมฮะ บ่อยจ้างวงดนตรี อ๋อ วงดนตรีครับผม ต่อไปที่จีจี้ถามจีจี้ก่อนว่าปกติชอบเที่ยวตอนกลางคืนไหม เมื่อก่อนชอบค่ะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ชอบแล้วหลังๆถ้าจะดื่มก็คือดื่มคนเดียวไปนั่งบาร์คนเดียวแล้วจะดื่มคนเดียว หรอเป็นสายแบบว่า alone ใช่แต่เมื่อก่อน Lonely เมื่อก่อน เหงาๆ คือสุดเหมือนพี่เหมือนกันสุดตั้งแต่อยู่ที่อเมริกา มันเป็นฟิลเด็กนอกไง ไลฟ์ที่อเมริกาเป็นไง หอมเน่ามาก ไลฟ์ที่อเมริกาเป็นไงอยากเป็น คืองี้ตอนนั้นน่ะหนูอยู่ใกล้ๆ LA ที่แบบมีบาร์คนไทยอยู่หนูอยู่ประมาณห่างประมาณ30 นาทีขับไปที่ LA ใช่ไหมทุกวันทุกเย็นเงี้ยหนูก็จะอาบน้ำแต่งตัวเตรียมไป LA แล้วบาร์เนี้ยก็คือคนไทยเข้าได้ แล้วหนูอะเวลาเหยียบเข้าร้านคนในร้านก็จะโทรหาเพื่อนหนูเลยจี้มานะวันเนี้ยคือหนูเตรียมทิ้งตัวได้เลยอะวันนั้นอะแล้วหนูจะแบบไม่ดูแลใครหนูจะมอมตัวเองแล้วก็แบบตลบเลยตัด ไม่ต้องรอให้ใครมาชน ไม่ต้องแล้วเมาถึงขนาดไปคุยกับโฮมเลสแบบข้างถนนอะไรอย่างเงี้ยพี่เมาแบบเลื้อนหนูก็จะมีประสบการณ์เหมือนแบบพาเพื่อนมาที่บ้านเพราะว่าตอนอยู่อเมริกาเนี่ยก็จะมีอพาร์ตเมนต์เป็นของตัวเอง ทุกคนก็จะทำงานต่างทำงานกันมาใช่ไหมคะพอประมาณแบบถึงเวลาเนี่ยก็จะมารวมตัวอยู่ที่คอนโดเรามันก็จะคล้ายๆเหมือนปาร์ตี้ในหนังมีการเล่นเกมมีโต๊ะเบียร์ปองในอพาร์ตเมนต์หนูอะไรเงี้ยแล้วผสมเครื่องดื่มทุกอย่างเข้าไปก็คือเมาเละเทะอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนั้น พยายามเหมือนกัน อันนี้อยู่ที่อเมริกา พอกลับไทยเราก็จะแบบเปิดประสบการณ์เที่ยวผับ แต่ถามว่าเราชอบไหมเราไม่ได้ชอบขนาดนั้น เพราะว่าพอไปถึงเนี่ยก็เพื่อนเราก็ไม่ค่อยอยู่โต๊ะเหมือนกัน ใช่แล้วก็แบบเราก็ไม่ชอบฟิลแบบคนเมาแล้วก็แบบมากระฉุดกระชากเราอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบสามารถดื่มกับเขาได้ ก็แสดงว่าถือว่าเป็นแบบว่าสายผู้หญิงที่ค่อนข้างไปสุดเรื่องของในไลฟ์เพราะว่าเขาเป็นสายแบบสนุกสนานเฮฮา แต่เราดูแลตัวเองนะ อ่า เราดูแลตัวเองได้กลับบ้านทุกคืนไม่เคยแบบไปต่อหรือไปอะไรอย่างงี้ ดูเป็นคนที่แบบว่าน่าจะมีประสบการณ์เยอะนะ แต่คนนี้ไง แต่คนนี้น้องเลิฟใครหลอกหนูมานี่วันเนี้ย หนูแบบฮะพาราเล่าเหรอแต่ก็ เออ เป็น ไนท์ไลฟ์ไหวไหม ไม่ไหวเท่าไหร่ เหรอ ใช่ แต่น้องเลิฟนี่น่าจะเหมาะกับไนท์ไลฟ์นะเพราะว่าแบบเขาสว่างแบบใช่ไหมคืออยู่ในกลางคืนมันน่าจะแบบสว่างสวัยคือพูดจริงสว่างกว่าอนาคตผมเยอะเลยน้องเลิฟทุกอย่างคือน่าเหมาะแบบโดนแสงไฟสวยมากน้องเลิฟอ่ะไม่ค่อย ไม่ ชอ ค่ บ อย เที่ ช ยว อบไม่ค่อยชอบหรือแบบจำแทบไม่ได้แล้วว่าแบบไปเที่ยวครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ แบบคือเลยว่าเป็นคนไม่ชอบคนเยอะๆไม่ชอบเสียงดังคือเลยว่าเคยลองเปิดใจไปครั้งหนึ่ง เปิดใจว่ะ เปิดใจใช่เคยลองไปครั้งหนึ่งแล้วเลยก็นั่งไปเป็นเก้าอี้แบบว่าเก้าอี้ไม่มีพนักพิงแล้วเลิฟนั่งได้แค่ครึ่งก้นข้างหลังเขานั่งหมดเลยแล้วก็แบบเขานั่งยังไง มันเบียด วะ ใช่ไหมมันเบียด ใช่เขานั่งยังไงแบบเก้าอี้ก็อีกครึ่งนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลย3 ทุ่มกลับเลยแบบดนตรีเพิ่งเริ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่ไหวละขอกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย รถแย่งที่ ใช่แล้ว เรา แบบ รู้สึกว่าไม่ชอบเลยมัน แล้วเป็น อาดคนเยอะ ใช่แล้วเป็นคนขี้งุนหงิดแบบไม่ชอบให้คนมาแบบ โดนตัวเหรอ ใช่ใช่ค่ะใช่แล้วก็น่าจะแบบ2 ปีที่แล้วเลยแบบ20ปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ปาร์ตี้ที่บ้านบ้างไหมหรือว่าอย่างเช่นแบบว่าเทศกาลงานวันเกิดหรือว่าแบบไปบ้านเพื่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยปีใหม่งานวันเกิดคริสต์มาส เราไม่เคยปาร์ตี้วันเกิดเลยแบบว่ามีแค่แบบไปนั่งชิลกับเพื่อน แค่แบบไม่กี่คนในแบบบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เคยเมาไหม ใช่ไม่เราแบบรู้ลิมิตตัวเองใช่เราแบบเป็นคนที่แบบสมมติว่า1 แก้วหรือ1 ช็อตก็ปวดหัวแล้วก็พอ
ใช่เลยเป็นคนที่แบบกินแล้วก็แบบ energy หายอ่ะคือแบบเหมือน กินแล้วซึม ใช่กินแล้วแบบเหนื่อยเวลาพูดแต่ละครั้งก็คือแบบเหนื่อยมากก็เลยไม่กินละล่าสุดที่ไปเกาหลีเลยเงี้ยก็แบบมีเพื่อนที่รู้จักที่เกาหลีแบบก็แบบพาไปแต่แบบเป็นแค่แบบร้านหมูย่างที่แบบมี มีเครื่องดื่มอยู่ มีเครื่องดื่มอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ กิน เขาเรียกว่าอะไร1 ช็อตไปละพอ เรียบร้อย นั่งฟังเขาพูดอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ย มันเหมือนหลุมดำเหมือนกันเนาะแบบขาวแล้วก็ดำแล้วก็ขาวแล้วก็ดำ เออ อ้าว ความชื่นชอบไง อยู่ในแคตตาล็อความดำแล้ว ไม่เคยลองผับเกาหลีใช่ป่ะ ไม่เคยไปผับที่ไหนเลย เดี๋ยวถ้าเกิดอย่างเลิฟเข้าไปอันตราย จริงเหรอเกาหลีเขาแบบว่าเขาสายบู๊ใช่ไหม เขาสายบู๊ถึงแบบว่าถ้าเกิดสมมติว่าคือเหมือนเขาเป็นคนแบบตรงไปตรงมาถ้าเกิดชอบก็คือเข้าหาเลย มันเรื่องวัฒนธรรมการเที่ยวไม่เหมือนกันไ ใช่อย่างพี่เลโอเนี่ยก็คล้ายๆเกาหลี ครับผม อันยอง น้องเลิฟไม่ค่อยเท่าไหร่มาที่พี่เลโอดีกว่า ครับคือจริงๆ ผมว่าไนท์ไลฟ์เป็นอะไรที่ดีนะ คือมันเป็นการปลดปล่อยช่วงเวลาที่แบบเราอาจจะเครียดมาทั้งวันในเวลากลางวันน่ะแล้วก็บางคนเหมือนมี 2 บุคลิกเลยนะ คือตอนกลางวันอาจจะเป็นคนเรียบร้อยแต่เวลาถึงช่วงเวลาเนี้ยไนท์ไลฟ์เนี่ยคือปล่อยเต็มคือแบบจัดเต็มอ่ะมันเป็นเหมือนอีกช่วงเวลาที่เราได้ปลดปล่อยโดยไม่ต้องแคร์สายตาใครเท่าไหร่อะไรเงี้ยด้วยความมืดด้วยบรรยากาศอะไรเงี้ยมันสามารถเป็นตัวเองได้เต็มที่นะผมว่าถ้าพูดถึงไนท์ไลฟ์นะครับ มีเรื่องอะไรพีคๆไหมอยากเล่าให้ฟังไหม ไม่มีเลยครับออน จริ แอร์ งเหรอ ไม่ได้ คือสมัยก่อนเนี่ยเป็นคนชอบเที่ยวมากคือก็คือไนท์ไลฟ์มาแล้วแบบแทบจะทุกรูปแบบอะไรเงี้ยคือสมัยก่อนนะตอนเที่ยวตอนเราเด็กๆอ่ะคนมาชนแก้วอ่ะแต่พอเราอายุเริ่มเยอะคนมาชนเราอ่ะชนไหลชนอะไรแล้วก็แบบชนอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ที่ของเราแล้ว อะไรแบบเนี้ยก็ปล่อยให้แบบว่าเด็กๆเขาเที่ยวไปก็เดี๋ยวนี้ถ้าพูดถึงไนท์ไลฟ์ของผมเนี่ยก็จะนึกถึงการอยู่กับเพื่อนอยู่กับน้องๆโดยเฉพาะอย่างใน GMTV เองเนี่ยเราก็จะมีปาร์ตี้กันบ่อยปาร์ตี้ร้านแบบร้านอาหารญี่ปุ่นหรือไปบ้านผมอะไรเงี้ยได้นั่งพูดคุยกันได้เล่นกีตาร์ได้คุยกันแค่เนี้ยได้คุยเงี้ยผมก็ถือว่าเป็นไนท์ไลฟ์ที่แบบตอนเนี้ยสำหรับช่วงอายุตอนเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่แบบสนุกแล้วมันก็แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงวัยอย่างเวลาเราไปร้องคาราโอเกะกันสนุกนะใครร้องเพี้ยนสุด พี่ บอยแบนด์ไม่ได้ร้องไงก็เลยไปร้องที่คาราโอเกะแต่สนุกไปเนี่ยปาร์ตี้กันเองคือปาร์ตี้กับคนที่สนิทปาร์ตี้กับคนที่รู้จักเนี่ยมันก็สนุกเหมือนกันมันก็คนละแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ หนูอยากรู้พี่เลโอตอนที่แบบเวลาตอนที่พี่ไม่มีแฟนแล้วไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยพี่จีบสาวไงอะ คือถ้าสมัยเด็กๆเนี่ยเอาจริงอ่ะไม่ค่อยต้องจีบสาวนะ เขาจะบอกว่ามีแต่คนมาจีบเขา ส่วนใหญ่ผู้หญิงเข้าหาเดียว แล้วตอนเธอเป็นโควายอ่ะเธอเที่ยวปะ ผมอะไปไนท์ไลฟ์เนี่ยตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยตั้งแต่สมัยก่อนเป็น BOY อะตั้งแต่เรียนจบใหม่ๆก็ไปแล้ว แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยฮอตมากนะ เวลาไปแบบคนมองทั้งร้านน่ะเดี๋ยวนี้คนก็มองแบบอะไรวะเนี่ยอีนี่มาทำไม แล้วตอนสมัยแบบว่าวัยรุ่นอย่างเงี้ยอย่างพี่โลตอนวัยรุ่นเขาฮอตมากเนี่ยเขาอยู่เป็นแบบท็อปเลย เดินสะดุดตลอดสมัยก่อนเวลาไปเที่ยวอะ สะดุดอะไรฮะ สะดุดพวกอันเนี้ยมองไม่เห็นผมยาวแบบนั้น เนี่ยกำลังจะเข้าเรื่องนี้เราจะถามว่าสมัยก่อนที่เราเป็นวัยรุ่นแล้วยุคนั้นอ่ะเราเป็นฟีลแบบไอดอลอะไรเงี้ยผมอยากรู้ว่าก่อนพี่โลไปเที่ยวอ่ะพี่โลไปแบบว่าเฮ้ยชิลๆแต่งตัวสบายๆหรือว่าต้องแบบเซ็ตผมทำตัวแต่งตัวให้ดูหล่อดูดีก่อนที่จะออกจากบ้าน ซีเรียสมากสมัยก่อนซีเรียสเรื่องลุคมาก เออ คือไม่ได้เลยจะมาออกบ้านแบบหน้าโล้นๆน่ะเป็นไปไม่ได้สมัยก่อนเนี่ยต้องแต่งหน้าไปร้านสะดวกซื้อหน้าปากซอย เพราะว่าเรากลัวว่าคนเห็นเราแล้วอ้าวไม่เหมือนที่คุยกันไว้ ไม่ตรงปก ในตรงปกในทีวีเป็นอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เมื่อก่อนจะซีเรียสเรื่องลุคเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็เวลาแบบไปปาร์ตี้ไปไนท์ไลฟ์ก็แบบจัดเต็มมากอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาจริงพอคิดย้อนกลับไปมันเหนื่อยนะ ใช่ คือแบบว่า สมัยนี้เราก็ลากขาสั้นรองเท้าแตะเข้า ใช่เมื่อก่อนแบบเที่ยวบางทีชั่วโมง2 ชั่วโมงอ่ะแต่งหน้า3 ชั่วโมงนะ ก่อนไปเที่ยวหนามากแล้วก็เคยเมื่อก่อนน่ะไปปาร์ตี้แล้วก็เจอคนทักบอกทำไมแต่งหน้าหนาจังเลย เสียเซลล์เหมือนกันนะบอกว่า ไปทำงานมาครับ พี่คะพี่หน้าลอยมาก คือมืดๆไม่เห็นไงแต่ไอ้จังหวะแบบบางทีมีวงเล่นอะวงมาแล้วมันมีไฟอะหน้าวอกมากเลยเคยโดนทักเสียเซลล์เหมือนกันตอนหลังก็เลยไปซื้อรองพื้นเข้มขึ้น ลองเปลี่ยน ครับผม เขาเรียกว่าติเพื่อก่อ อ พอพูดถึงเรื่องแต่งหน้าอาร์มแชร์ก็คอนเทนต์ก่อนหน้านี้ก็มีการดูแลตัวเองถามผู้หญิงดีกว่าผู้หญิงเนี่ยเขาค่อนข้างแต่งตัวสวยแต่งหน้าสวยไปเที่ยวกลางคืนแล้วมันจะมีปัญหาเวลาแบบว่าเซลฟี่กับเพื่อนหรือว่าถ่ายรูปยิงแฟลชอะหน้ามันแบบว่าพวกคอนซีลเลอร์อะไรเงี้ยมันรับแฟลชมากอะไรเงี้ยมันมีเทคนิคการแต่งหน้าแบบเวลาถ่ายรูปในที่แสงน้อยๆอะไรเงี้ยเคยเจอปัญหาแบบว่าเวลาแบบว่าไม่เคยเลยเหรอ ไม่เคยหน้ารับ หน้ารับแฟลชมาก อันนี้สวยในแฟลชเหรอฮะ ใช่ค่ะพี่ เหรอมาปุ๊บมันจะแบบมัน ใช่ ได้เลยอย่างเงี้ย ใช่ เออ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มแล้วกันเพราะว่าถือว่าในคอนเซปต์ I Love the Night Life อันนี้ก็ถือว่าเป็นแขกรับเชิญกลุ่มแรกที่เรามาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวตอนกลางคืนนะแล้วหลังจากนี้ก็อาจจะมีมาอีกเรื่อยๆนะครับก็ฝากถึงคนดูอาร์มแชร์ทุกๆคนแล้วกันนะครับคือการเที่ยวมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะเพราะว่าคนเรามันสามารถหาประสบการณ์ได้ไม่ว่าจะเที่ยวตอนกลางวันเที่ยวตอนกลางคืนหรือว่าที่ไหนก็ตามแต่ว่าทุกอย่างแล้วเราต้องเที่ยวอย่างมีสติดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็รู้ลิมิตตัวเองให้ดีนะครับผมจะได้ไม่เกิดอันตรายแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทุกคนด้วยนะที่มาเป็นเกียรติในรายการอาร์มแชร์นะครับแล้วก็ร่วมมาอยู่ในบัมเปอร์รายการด้วยเพราะว่าเราได้ถ่ายคลิปวิดีโอกันก่อนหน้านี้ไปแล้วภาพนิ่งก็แต่ละคนก็สวยงามนะเดี๋ยวให้แต่ละคนฝากผลงานนะฮะช่วงนี้มีอะไรให้ติดตามกันบ้างนะครับ ก็สำหรับผลงานของบูมนะครับซุปตาย่าอ่อนนะครับผมแล้วก็ซีรีส์เรื่องไวเวอร์ซ่าด้วยนะครับผม ครับจีจี้ครับ ตอนนี้มีซีรีส์เรื่องมาม่าโกโก้ค่ะกำลังออนแอร์อยู่นะคะ แล้วก็กำลังมีอีกเรื่องหนึ่งชื่อว่า The Warp Effect ค่ะ ที่เล่นกับพี่นิวกับฟ้ายง โอเคน้องเลิฟครับ ฝากเรื่องโฮมสตูด้วยนะคะ ครับผมอ่ะฝากผลงานหน่อยครับคุณเลโอ ขอฝากนะครับแฟนๆของอาร์มแชร์ทุกคนนะครับติดตามรายการอสรมิตรนะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 5 โมงเย็นนะครับทางช่อง JMM25 นะครับฝากดูรายการรถโรงเรียนสกูเรนเจอร์นะครับมี ครับ คุณอาร์มแล้วก็มีเรนเจอร์อีกมากมายนะครับทุกวันเสาร์เวลา 11 โมงตรงนะครับแล้วก็ฝากรายการไทยทึ่งว้าวไทยแลนด์ด้วยนะครับวันอาทิตย์เวลา 11 โมงทางช่อง JMM25 เหมือนกันนะครับ ครับผมแล้วก็ติดตามพี่เลโอได้นะฮะตามไลฟ์โปรโมทซีรีส์ของ GMMTV ไลฟ์โปรโมทอะไรต่างๆนะครับฝากไว้ด้วยนะครับเร็วอาร์มทำแล้วแบบเข้าขานะ ทุกอย่างรับส่งอะไรมันจะดีหมด แต่ผมว่าเดี๋ยวซีซั่น I Love the Night Life นี้ผมว่าน่าจะเห็นหน้าตาพี่เลโอบ่อย เพราะว่าอาจจะแบบว่าเอ้ยตอนกลางคืนเนี่ยคนว่างๆหรือคนที่พร้อมจะไปเที่ยวกับเราน่าจะมีแค่พี่เลโอ แต่4 ทุ่มเขาต้องกลับแล้วนะ เพราะว่าใครตาม อะไรนะ พี่ชาชาตาม แมวที่บ้าน อ๋อ ต้องกลับไปเลี้ยงแมว4 ทุ่มเนี่ยต้องกลับบ้านแล้วเดี๋ยวนี้แมวตามแมวร้อง ฝากติดตามผลงานของนักแสดงทุกคนที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับบ้านของเราก็ผลิตผลงานซีรีส์ออกมาให้ชมทุกๆปีละหลายเรื่องด้วยนะฮะโอเคครับวันนี้ขอบคุณแขกรับเชิญของเราทุกๆคนนะครับแล้วก็รอติดตามบัมเปอร์รายการใหม่ของอาร์มแชร์ด้วยที่เรามาถ่ายกันวันนี้นะฮะวันนี้พวกเราทั้ง5คนไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันนะครับสวัสดีครับชน หมดแล้วหมดแล้วคุยด้วยเอาที่เหมือนจะมีปัญหากับผมเนี่ยขมวดคิ้วทำไม ผมก็ฟังไงว่าเฮ้ยนี่มันคือสุดยอดพิธีกรแบบว่า โอ้ ตบประเด็นได้แบบว่าโอ้คมเวรี่กูดมากเลยเคทีบอกว่าแค่เนี่ยปิดรายการจบเนี่ยฝากโอ้โหคือเขาพูดได้แบบดูมีสาระแล้วมันดูน่าติดตามอ่ะถึงว่าอาร์มแชร์เนี่ยอยู่มา100 เทปโอ้ไม่แปลกใจนิกกี้นัชชัดพูดไม่ได้อย่างนี้นะอสรมิตรหมดแล้วอาร์มแชร์วันออนแชร์ออนเนี่ยอสรมิตรไม่มีแล้ว